สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาพูดเรื่องทหารพรานรั้วแถวหน้าแห่งแผ่นดินตอนที่1ทหารพรานคือใครทำความรู้จักกับทหารพรานในแบบที่คุณอาจไม่เคยรู้ถ้าพูดถึงทหารหลายคนคงนึกถึงคนที่ใส่เครื่องแบบเดินสวนสนามหรือยืนเฝ้าราชการอะไรสักอย่างใช่ไหมคะแต่ทหารพรานน่ะเขาไม่ได้ทำงานอยู่ในค่ายหรูๆหรืออยู่ในเมืองหลวงหรอกค่ะเขาอยู่แนวหน้าอยู่ตามชายแดนอยู่ในป่าหรือในหมู่บ้านที่ห่างไกลที่หลายคนอาจไม่เคยไปเหยียบทหารพรานไม่ใช่ทหารเกรียนที่จับใบดำใบแดงแล้วก็ไม่ใช่ทหารอาชีพที่สอบเข้าแบบปกติแต่เป็นกึ่งทหารกับพลเรือนรับสมัครจากคนทั่วไปบ้างจากอดีตทหารแล้วพาไปฝึกหนักมากจนพร้อมออกภาคสนามจริงหน้าที่หลักๆของทหารพรานก็คือไปอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงสุดๆอย่างชายแดนหรือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เขาไม่ใช่แค่รบต้องคุยกับชาวบ้านต้องเข้าใจพื้นที่ต้องช่วยเหลือคนในชุมชนด้วยบางคนต้องเป็นทั้งทหารทั้งครูทั้งผู้ช่วยชาวบ้านในคนเดียวสิ่งหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้คือเวลามีเหตุการณ์ไม่สงบหรือมีอะไรเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันคนกลุ่มแรกที่ถูกส่งไปไม่ใช่ทหารหลักนะคะแต่เป็นทหารพรานนี่แหละพวกเขาคือคนที่อยู่หน้าแถวเสมอพูดง่ายๆว่าถ้ามีใครต้องตายก่อนเพื่อชาติทหารพรานมักจะเป็นคนแรกๆที่ต้องรับเคราะห์นั้นแต่ถึงจะเสี่ยงแค่ไหนทหารพรานก็ยังเลือกจะทำหน้าที่เพราะพวกเขารู้ว่าถ้าพวกเขาไม่อยู่ตรงนั้นคนอีกหลายร้อยหลายพันชีวิตอาจไม่มีความปลอดภัยแบบที่เรามีทุกวันนี้เพราะฉะนั้นครั้งหน้าถ้าได้ยินคำว่าทหารพรานลองนึกถึงภาพผู้ชายผู้หญิงในชุดลายพรางที่เดินอยู่ในป่าลึกฝ่าฝนฝ่าดินฝ่าความเงียบของพื้นที่สีแดงแล้วคุณจะรู้ว่าพวกเขาคือรั้วแถวหน้าที่เงียบที่สุดแต่เสียสละที่สุดค่ะตอนที่1วันของทหารพรานเมื่อคำว่าหน้าที่ไม่มีวันหยุดชีวิตทหารพรานไม่ได้มีตารางเวลาตายตัวแบบคนทำงานออฟฟิศนะคะไม่มีคำว่าเลิกงาน5 โมงเย็นหรือหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนั้นเลยเพราะสำหรับเขาหน้าที่มันเกิดขึ้นเมื่อไรก็ได้บางวันเขาอาจตื่นตั้งแต่ตี 4เดินฝ่าหมอกในป่าลึกเพื่อออกลาดตระเวนตามแนวชายแดนไม่มีเสียงเพลงไม่มีไฟถนนมีแค่เสียงลมเสียงใบไม้เสียงหัวใจตัวเองที่เต้นอยู่ในความเงียบอาหารเช้าบางวันไม่ใช่ข้าวร้อนๆนะคะแต่เป็นข้าวห่อใบตองจากเมื่อวานหรือมาม่าที่ต้มกับน้ำในลำธารเพราะที่เขาอยู่ไม่มีร้านสะดวกซื้อไม่มีเดลิเวอรี่พอตกกลางวันเขาอาจจะต้องขึ้นไปตรวจจุดเฝ้าระวังบนเขาหรือเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านห่างไกลที่รถยนต์เข้าไม่ถึงเพื่อแจกของยังชีพหรือแค่ไปถามชาวบ้านว่ามีอะไรให้พวกเราช่วยไหมบางวันก็มีเสียงปืนบางวันก็ไม่มีแต่ถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาก็ยังต้องพร้อมอยู่ดีกลางคืนก็ไม่ได้นอนสบายบนเตียงนุ่มๆบางครั้งต้องเข้าเวรยืนเฝ้าพื้นที่ในความมืดที่คุณไม่เห็นแม้แต่เงาตัวเองหรือไม่ก็ซุ่มอยู่เงียบๆรออะไรบางอย่างที่อาจไม่มีวันมาสิ่งที่น่าทึ่งคือเขาไม่เคยบ่นเพราะเขารู้ว่าทุกอย่างที่เขาทำมันมีความหมายแม้คนทั้งประเทศจะไม่รู้ชื่อเขาไม่เห็นหน้าเขาแต่เขาก็ยังทำเพราะเขารู้ว่าหน้าที่นี้มันคือการรักษาชีวิตของใครอีกหลายคนที่อยู่ข้างหลังนี่แหละค่ะ1 วันของทหารพรานมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยแต่สิ่งเดียวที่แน่ใจได้คือเขาพร้อมเสมอแม้จะเหนื่อยแม้จะเสี่ยงแม้จะไม่มีใครเห็นเพราะความเป็นทหารพรานมันไม่ใช่งานแต่มันคือชีวิตตอนที่3แนวหน้าไม่ใช่แค่พื้นที่แต่คือชีวิตเวลาเราพูดคำว่าแนวหน้าคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงพื้นที่เสี่ยงใช่ไหมคะชายแดนป่าเขาหรือจุดที่มีข่าวเหตุการณ์ไม่สงบ
แต่สำหรับทหารพรานแล้ว แนวหน้ามันไม่ได้หมายถึงแค่สถานที่ มันคือชีวิตที่เขาเลือกจะยืนอยู่ตรงนั้นทุกวัน แม้จะรู้ว่าตรงนั้นอันตรายที่สุดก็ตาม ทหารพรานมักเป็นหน่วยแรกที่ถูกส่งเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง โดยเฉพาะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส รวมถึงตามแนวชายแดนไทยมาเลไทยพม่า ที่เต็มไปด้วยเส้นทางลับ เสียงระเบิด และบางครั้ง เงียบเกินไปจนน่ากลัว ลองจินตนาการดูนะคะ คุณเดินอยู่กลางป่ารกชัด รอบข้างไม่มีใคร แผ่นดินใต้เท้าคุณอาจมีระเบิดฝังอยู่ ต้นไม้ตรงหน้าคุณอาจมีคนซุ่มอยู่ แต่คุณก็ต้องเดินต่อ เพราะคุณคือคนที่ต้องเข้าไปก่อน ทหารพรานไม่ได้มีเกราะเหล็ก ไม่ได้มีสวัสดิการหรู สิ่งที่เขามีคือใจและหน้าที่ หลายคนยังอายุไม่ถึง 25 ด้วยซ้ำ แต่กลับต้องรับผิดชอบพื้นที่ที่ใหญ่กว่าทั้งชีวิตของตัวเอง ความน่ากลัวที่สุดของแนวหน้าไม่ใช่แค่ศัตรูที่มองไม่เห็น แต่คือความไม่แน่นอนว่าวันนี้จะมีใครไม่กลับมาอีกไหม แต่ถึงจะรู้อย่างนั้น พวกเขาก็ยังยืนอยู่ตรงนั้น เพื่อให้เราทุกคนได้ใช้ชีวิตอย่างปกติ ดังนั้นถ้าได้ยินคำว่าแนวหน้าอีกครั้ง อยากให้ลองนึกถึงใบหน้าของใครสักคนในชุดลายพรางที่ไม่ได้แค่ปกป้องชายแดน แต่ยอมเอาชีวิตไปยืนขวางไว้ระหว่างความสงบของชาติกับความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ตอนที่ 4 เมื่อเสียงปืนดัง ใครคือตัวแรกที่วิ่งเข้าไป ลองนึกภาพดูนะคะ คุณอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆเงียบๆตอนบ่ายแก่ๆอยู่ดีๆก็ได้ยิน ปั้ง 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 ดังมาจากอีกฟากของหมู่บ้าน ทุกคนวิ่งหนีหาที่หลบ ลูกเล็กเด็กแดงร้องไห้กันระงม แต่ในจังหวะที่คนทั่วไปวิ่งหนีกลับมีคนกลุ่มหนึ่งที่วิ่งเข้าไปใช่ค่ะกลุ่มนั้นคือทหารพรานเพราะพอเสียงปืนดังขึ้นเขาไม่ถามว่าเกิดอะไรไม่รอใครมาอนุมัติสิ่งเดียวที่อยู่ในหัวคือต้องหยุดมันให้ได้ก่อนที่ใครจะเจ็บภารกิจฉุกเฉินมันไม่มีซ้อมไม่มีสคริปต์ไม่มีเทค2ทุกอย่างเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีบางครั้งเขายิงสวนกลับในขณะที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีกฝ่ายอยู่ตรงไหนบางครั้งต้องช่วยเพื่อนทหารที่โดนยิงในขณะที่ตัวเองก็เสี่ยงจะโดนไปด้วยบางครั้งเขาก็วิ่งเข้าไปทั้งที่รู้ว่าอาจไม่ได้กลับออกมานี่แหละค่ะความกล้าหาญของทหารพรานมันไม่ใช่การไม่มีความกลัวนะแต่มันคือการกลัวแต่ยังเลือกที่จะทำหน้าที่หลายคนบาดเจ็บหลายคนพิการและบางคนไม่เคยได้กลับบ้านแต่คุณเชื่อไหมคะว่าทหารพรานหลายคนก็ยังบอกว่าถ้าเลือกได้อีกครั้งก็ยังจะทำเหมือนเดิมเพราะสำหรับเขาความสงบของหมู่บ้านรอยยิ้มของชาวบ้านเสียงหัวเราะของเด็กๆมันมีค่าพอที่จะเสี่ยงชีวิตและนั่นแหละค่ะคำตอบของคำถามที่ว่าเมื่อเสียงปืนดังใครคือตัวแรกที่วิ่งเข้าไปก็คนที่ยืนอยู่แนวหน้าให้เราทุกวันทหารพรานไงคะตอนที่ 5 ทหารพรานไม่ใช่แค่ทหารแต่คือพี่น้องของชาวบ้านเวลาเรานึกถึงคำว่าทหารภาพแรกในหัวของใครหลายๆคนก็คือคนถือปืนหน้าดุใส่เครื่องแบบยืนอยู่ตรงด่านหรือลาดตระเวนตามป่าแต่สำหรับทหารพรานโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนหรือ3จังหวัดชายแดนใต้ภาพนั้นอาจจะมีอยู่บ้างแต่ไม่ใช่ทั้งหมดแน่นอนเพราะจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นแค่คนเฝ้าชายแดนแต่ยังเป็นเหมือนพี่ชายเป็นน้องชายบางครั้งก็กลายเป็นครูอาสาหรือแม้แต่คนขนของช่วยแม่ค้าขายของตอนน้ำท่วมหน้าที่ของทหารพรานไม่ได้มีแค่จับปืนไล่จับคนร้ายแต่ยังต้องใช้หัวใจเข้าไปอยู่ในชุมชนเยียวยาความกลัวความไม่ไว้ใจและบางครั้ง
ความเกลียดชังที่สะสมมานานเพราะในบางพื้นที่คนกับทหารเคยอยู่คนละฝั่งใจแต่ทหารพรานต้องใช้เวลาใช้รอยยิ้มใช้ความสม่ำเสมอค่อยๆเปลี่ยนจากคนแปลกหน้าให้กลายเป็นคนที่ไว้ใจได้เขาไปทำงานซ่อมไฟให้ชาวบ้านตอนกลางคืนไปช่วยหาปลาหาไม้ตอนน้ำท่วมพาเด็กไปเรียนหนังสือพาแม่เฒ่าไปโรงพยาบาลและบางครั้งแค่ไปนั่งฟังลุงป้าระบายเรื่องในใจก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่ไม่มีในตำราทหารเวลามีเหตุการณ์รุนแรงใช่ค่ะเขาเป็นคนวิ่งเข้าไปกลางเสียงปืนแต่หลังจากนั้นเขาก็ยังเป็นคนแรกที่ยืนอยู่ตรงหน้าเพื่อบอกกับชาวบ้านว่าทุกอย่างจะปลอดภัยเราจะอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นคำว่าทหารพรานไม่ได้แปลว่าแค่คนที่ถือปืนแต่คือคนที่ใช้หัวใจไปอยู่ในใจของชาวบ้านและบางครั้งก็กลายเป็นครอบครัวเดียวกันโดยไม่รู้ตัวทหารพรานคือรั้วของชาติแต่ก็เป็นคนที่ยกมือไหว้ชาวบ้านก่อนทุกครั้งที่เดินผ่านหน้าบ้านเขาไม่ได้มาเพื่อเฝ้าแต่มาเพื่อเข้าใจและอยู่ด้วยจริงๆตอนที่ 6 หัวใจเหล็กใต้เครื่องแบบพรางถ้ามองจากภายนอกเราจะเห็นแค่ทหารพรานในชุดพรางเดินถือปืนหน้าตานิ่งๆทำหน้าที่เหมือนแข็งแกร่งตลอดเวลาแต่รู้ไหมคะว่าข้างในเสื้อนั้นไม่ใช่เกราะเหล็กแต่เป็นหัวใจเหมือนคนธรรมดาทุกคนเราเคยได้ยินคำพูดจากทหารพรานคนหนึ่งเขาบอกว่าผมกลัวทุกครั้งที่ต้องออกลาดตระเวนแต่ผมก็ออกไปเพราะผมรู้ว่าถ้าเราไม่ไปอาจมีคนเจ็บมากกว่านี้ประโยคสั้นๆแบบนี้ล่ะค่ะที่ทำให้เรารู้ว่าแม้เขาจะอยู่ในแนวหน้าแม้ต้องเสี่ยงทุกวันแต่เขาก็ไม่ได้ต่างจากเราเลยเขากลัวได้เหนื่อยได้คิดถึงบ้านคิดถึงลูกเมียเหมือนกันอีกคนนึงเคยเล่าไว้ว่าบางทีต้องนอนในป่าฝนตกหนักไม่มีหลังคาได้ยินเสียงปืนไกลๆก็ต้องลุกขึ้นเลยเพราะไม่รู้ว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่แต่พอคิดถึงเสียงหัวเราะของเด็กๆในหมู่บ้านก็รู้สึกว่ามันคุ้มแล้วครับนี่คือคำพูดจากคนที่ยืนอยู่ในจุดที่ไม่มีใครอยากยืนแต่มองโลกด้วยความศรัทธาและความหวังที่มากกว่าความกลัวทหารพรางบางคนเสียเพื่อนไปต่อหน้าบางคนได้รับบาดเจ็บกลับมาบางคนกลับบ้านปีละครั้งแต่ทุกครั้งที่มีคนถามว่ายังอยากทำหน้าที่อยู่ไหมคำตอบส่วนใหญ่คืออยากครับเพราะผมยังเชื่อว่าถ้าเรายังอยู่ตรงนี้คนอื่นจะปลอดภัยขึ้นฟังแล้วมันอึ้งเลยนะคะเพราะเราอาจจะไม่เคยคิดว่าฮีโร่จะพูดอะไรแบบนี้เรียบๆง่ายๆไม่มีคำเวอร์ไม่มีคำใหญ่มีแค่ความจริงใจที่เต็มไปด้วยความรักในหน้าที่เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรามองเห็นชายคนหนึ่งในชุดพรางขอให้จำไว้ว่าข้างใต้เครื่องแบบนั้นไม่ใช่แค่คนถือปืนแต่คือหัวใจเหล็กที่ยังเต้นอยู่ด้วยความกล้าความหวังและความศรัทธาที่ว่าสักวันบ้านเราจะสงบและพวกเขาจะยังยืนอยู่ตรงนั้นจนกว่าวันนั้นจะมาถึงตอนที่ 7 ถ้าจะมีใครตายก่อนก็มักจะเป็นพวกเขาหัวข้อนี้อาจฟังดูแรงไปหน่อยนะคะแต่มันคือความจริงในทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ไม่สงบไม่ว่าจะเป็นเสียงระเบิดเสียงปืนหรือจู่ๆก็มีเหตุฉุกเฉินกลางดึกคนกลุ่มแรกที่ถูกส่งไปไม่ใช่คนที่อยู่สบายในค่ายไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาไม่ใช่คนที่มีอำนาจแต่คือทหารพรานเพราะหน้าที่ของพวกเขาคือลุยก่อนทุกคนเข้าไปสำรวจพื้นที่เข้าไปหยุดเหตุร้ายเข้าไปก่อนจะมีใครล้มลงหรือบางครั้งก็ล้มลงก่อนใครหลายครั้งค่ะที่ข่าวเงียบๆสั้นๆพาดหัวว่าทหารพรานเสียชีวิตจากเหตุปะทะเราก็เลื่อนผ่านไปเหมือนมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่เบื้องหลังของชื่อที่หายไปหนึ่งชื่อคือชีวิตของลูกชายคนหนึ่ง
พ่อของเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง หรือเพื่อนร่วมทีมที่เคยนั่งกินข้าวป่าใต้ต้นไม้ด้วยกันทุกวัน มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือคนที่เคยหัวเราะ เสียใจ มีฝัน และอยากกลับบ้านเหมือนพวกเราทุกคน หลายคนอายุยังไม่ถึง 30 ด้วยซ้ำ แต่กลับต้องทิ้งชีวิตไว้ในหน้าที่ บางคนออกลาดตระเวนรอบสุดท้าย โดยไม่รู้เลยว่าจะไม่มีรอบหน้าอีก สิ่งที่เศร้าที่สุดคือ บางครั้งคนที่เขาช่วยไว้ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าเขาคือใคร แต่ที่ยิ่งใหญ่ก็คือ แม้จะรู้ดีว่ามันเสี่ยงแค่ไหน แม้จะเห็นเพื่อนจากไปต่อหน้าต่อตา ทหารพรานอีกหลายคนก็ยังยืนอยู่ที่เดิม ยังทำหน้าที่เดิม ยังเลือกที่จะเป็นรั้วหน้าของพวกเราทุกคน การเสียสละของพวกเขา มันไม่ได้ดัง ไม่มีแสงไฟ ไม่มีเหรียญตรา แต่มันเกิดขึ้นจริง และมันสำคัญ และถึงเราจะไม่มีโอกาสรู้จักพวกเขาทุกคน แต่อย่างน้อยก็อยากให้เราจำไว้ว่า คนที่ตายก่อนไม่ได้อ่อนแอกว่า แต่คือคนที่กล้ากว่า และยืนอยู่แถวหน้ามาก่อนใครเสมอ ทหารพรานคือคนกลุ่มนั้นค่ะ คนที่ยอมเอาชีวิตไปแลกกับความสงบ ที่เราอาจไม่เคยเห็น แต่ได้ใช้มันทุกวัน